บินทำข้างหลังเลิศนะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูพร้าวนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเส้นทางมาก็คือมาเส้นพิบูลมาเส้นพิบูลช่องเม็กนะคะแม่เข้าหอใสใครจะหอดบัดผู้ข่าวค่ะแล้วก็ตอนนี้อ้อมเดินทางมาถึงที่นี่ประมาณเวลาเดี๋ยวนะดูเวลาก่อน50 20ตอนนี้เป็นเวลา5:20 นาที5 โมงเย็นนะคะแล้วก็คือตอนนี้ภารกิจของเราก็คือต้องรออะไรนะไอเขาเรียกไฟอะไรนะตอนป่วยลอยวีจอยนี่ไฟนี่โอ้ยอีลีตัวละพอคุณตี้นั่นแต่ผมเสียก่อนป่วยลอยวีนั่นตอนนี้ต้องรอเวลาก่อนนะคะแล้วก็ต้องรอให้มันมืดก่อนนะคะมันถึงจะเห็นแบบเป็นวัดเรืองแสงเป็นพื้นเรืองแสงขึ้นมานะคะแล้วก็เราก็จะได้รูปภาพแล้วก็ได้วิดีโอที่สวยงามไปฝากทุกคนกันนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องรอแล้วก็รอนะคะที่นี่น่าจะพระอาทิตย์ตกดินน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้จะตกดินเวลาเท่าไหร่แล้วก็จะมืดตอนเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็จะได้เห็นการเรืองแสงในเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนี่เพิ่งมาถึงนะคะยังไม่ได้ขึ้นไปเลยบรรยากาศดีและสวยมากค่ะตอนนี้เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านบนโบสถ์นะคะด้านบนโบสถ์บนศาลาที่ข้างบนก่อนนะคะในช่วงตอนกลางวันตอนที่ยังมีแสงสว่างในช่วงตอนกลางวันอยู่นะคะตอนนี้ก็เป็นการรอนะคะรอที่จะเจอการเรืองแสงตอนนี้ก็คือรอแค่ความมืดแค่นั้นเองตอนนี้อยู่บน
ภูพร้าวคือจุดที่นั่งอยู่ตรงนี้คืออากาศเย็นสบายมากแล้วก็ได้รับโอโซนอย่างเต็มที่เลย ว้าว เร็วข้างหลังสิเมื่อกี้ดินทำข้างหลังนั่นไงนั่นพอแล้วนี้นะคะก็ได้เวลาที่พวกเรารอคอยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือมืดแล้วท้องฟ้ามืดแล้วทุกอย่างใกล้จะมืดสนิทหมดแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้พื้นด้านล่างของวัดตอนนี้ก็คือใกล้จะเรืองแสงเต็มที่แล้วนะคะเรืองแสงเต็มที่แล้วนะคะก็คือดอกไม้ด้านล่างนะคะมันสามารถเรืองแสงได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถให้เราเป็นแบบเล่นเขียนชื่อได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราต้องรอให้มืดสนิทกว่านี้ก่อนนะคะก็ถึงจะได้เก็บภาพบรรยากาศที่สวยๆไปฝากทุกๆคนกันค่ะเขียนคือน้องบ้างสิเอาไฟ น้องเขียนใหม่ดิครับ มันเป็นสายแต่ไม่สีทองมันเขียนชื่อตัวเองได้เนี่ยน้องเอาไฟพี่นิวมาดูแล้วแสงมันก็ยังขึ้นอยู่ด้วยนะเขียนชื่อแม่เขียนได้ด้วยเหรอเขียนได้ เปิ เห ด รอ ไฟฉายไม่ใช่ไปเปิดกล้องเขียนไม่พอคือโอ้ยแต่อันทำไมมันไม่ขึ้นแบบเว้ยเอาขั้นของอะไรคือใกล้ๆหรือเปล่าไม่ขึ้นอ่ะดอกใหญ่ถ้ามันนี่กันอยู่แม่ต้องจี้ลงหน่อย
อนนี้ย่ำก็ลงมาจากข้างบนวัดภูพร้าวแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าพายุมาฝนตกนะคะ คืออยู่ได้ไม่นานแล้วก็เก็บภาพมาฝากเล็กน้อยเดี๋ยวชมกันในคลิปนะคะ